สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับผมวันนี้บางจอมได้ยำปลาหมึกครับมาสู่พี่สู่น้องครับแก้วเข้าครับอย่างมันภาษาใจจำอีกไปตักเข้าหมักไส้มาละจนเหลืองเลยครับซื้อมาหลายครับ10 บาทได้บางหลายครับจานเลยครับพี่น้องพระเจ้าเพื่อเอาครับเดี๋ยวซีฟู้ดครับลองพ่อจะลอยพี่น้องมันจะจวดเนาะซีฟู้ดเด็ดๆเลยครับเนี่ยมือสั่นเลยครับใส่กุ้ง2 ตัวครับยำปลาหมึกใส่กุ้งแต่พวกเราทานแกะน้ำมันหลดตัวยังไง
มือสั่นพี่น้องสั่นสูใส่แคบหมูพอไหมจะโอ้โยกเข้าไปเห็นไหมพี่น้องโอ้ยกล่องก็อยากมั่วๆแล้วมือมือสั่นสั่นใหญ่แสบครับพี่น้องสุดยอดมีมือเจ้าของ
อืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจอมน้ำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไปพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ